นี่ก็ไปที่โก้ลานนี่คือหัวรถจักรที่จะไปนิโก้นะถ้าเรานั่ง JR เราจะมาขึ้นขบวนนี้ที่ประตู5ให้ศาลา5อันนี้คือสถานี JR นิโก้รู้ได้ไงไม่ฟังมีคนอ่านให้ฟังมีคนอ่านให้ฟังอันนี้เป็นสถานีนิโก้เลยไม่ใช่ของ JRหน้าสถานีรถไฟของนิโก้นะครับตรงข้ามโรงแรมทางลงโยาโมโตะออนเซ็นโยโมโตะออนเซ็นข้างบนจะเห็นยังมีหิมะอยู่เลยนะฮะเขาให้ล้างเท้าก่อนนะครับล้างเท้าก่อนแล้วค่อยเอาขาลงไปสังเกตว่าตรงนี้มันขุ่นนะฮะแต่ช่องนี้มันสะอาดกว่าเยอะเลยแต่ทำไมไม่มีคนไม่รู้ต้องลองดูว่าทำไมไม่มีคนแจ้ลงไปเลยดิบ่อไหลมาบ่อธรรมชาติไหลมาไม่เอาเห็นแต่น้ำไม่เห็นน้ำทำไมจะไม่เห็นล่ะเดินมาข้างในนะฮะน่าจะมีวัดเดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูเข้าไปเลยเดินเข้าไปดูต้มไข่มั้งน่าจะใช่เดี๋ยวเข้าไปดูเอาเหรียญมาเอาเหรียญมาทำอะไรวะไม่เห็นขาวต้องขัดไงขัดแล้วมันจะใสขึ้นเนาะมันต้องให้มันลอยขึ้นมาเลยมีทิชชู่ไหมดิมีเอาดิน้ำก็ขาวขึ้นป่ะอะไรลองทิ้งไว้ดิทิ้งไว้จะพักใครเขาแจกฮะเหรียญดำขึ้นมาลองดูดิเหรียญมันใสขึ้นเหรียญดำขึ้นขัดใหญ่เลยเด็กมันขัดเด็กก็นั่นกันใหญ่เลยเนี่ยอันนี้ดีผุดขึ้นมาฟองหรือมันจะดำนะดูสีนะตรงกลางกับตรงขอบมันคนละสีกันไหนวะตรงกลางเนี่ยคือเช็ดแล้วข้างนอกยังไม่เช็ดอ๋อมันเงาขึ้นใช่ไหมเหรียญหายไปแล้ว100 เยนอยู่ในนั้นอันนี้ไงสีมันติดกระดาษเนี่ยขี้มือไงขี้มือ น
วัดนี้มีออนเซ็นด้วยผู้ใหญ่500เด็ก300เรามาข้างบนเที่ยวนิโก้เหมารถบ้านเที่ยวเลยครับ8 คนเหมารถคันเดียวเลยใช่ถูกต้องเลยโอ้สวยทะเลสาบสวยเสียดายไม่เดินมาเปิดมุมหน่อยมาลูกค้าที่รักหนาวเนี่ยถามว่าเพื่อนบอกจะลงไปแช่หนาวแล้วบอกไอ้นี่มันหนาวเลยจะมาพูดถึงหนาวนี่ข้างล่างนี่สวยมากเลยฮะสวยเหรอแรงไม่ใช่สวยเป็นตัวเหมือนเงินอะไรเดี๋ยวต้นไม้ใหญ่โอ้ไปดิวไปไกลเดี๋ยวขึ้นไปดูให้
นนี้ป้ายที่ 24 นะฮะมีทะเลสาบกับน้ำตกสวยไม่ใช่ทางนู้นใช่ไหมทางไหนทางนู้นหมีกับหมูเจอกันดูจากแผนที่แล้วน้ำตกน่าจะไปทางนี้นะสวยมากน้ำตกลงไปลึกด้วยนี่เรียกว่าขวาเย็นน้ำตกเย็นน้ำตกหัวเย็นโคกุนฮะอะไรนะโคกุนอ่ะน้ำตกหัวเย็นสวยไหมใกล้ๆด้วยไม่ต้องเดินไกลใกล้ๆด้วย